จุดที่เราจะต้องลงไปจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานนะคะชำระค่าบริการไป50 บาทนะคะขอบคุณค่ะแล้วหนูเอาไปตรงไหนต่อคะเนี่ยตามเส้นเหลืองไปได้เลยนะคะ จากหน้าด่านเป็นเส้นเหลืองเนี่ยค่ะตามเส้นเหลืองไปเลย12 กิโลมันก็จะสุดแล้วมันก็จะมีด่านแบบนี้ก็คือตรงนั้นที่ถึงเขตบริการห้วยบงแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่พี่ก็แจ้งเขาได้เลยว่าจะไปเดินน้ำตกพี่ก็สามารถรอตรงจุดนี้ได้ค่ะหรือว่าถ้าพี่จะไม่รอคือพี่สามารถเอารถเข้าไปจอดตรงหน้าลานจอดรถตรงน้ำตกได้แต่พี่ต้องรอเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ10 โมงเช้าโอเคแล้วตรงนี้มันมีอะไรมั่งนะไหมคะร้านไม่มีเลยนะคะค่ะอ๋อโอเคได้แต่ตรงนี้หรือไม่เพราะตอนนี้มันประมาณ8 โมงพี่ก็สามารถไปนั่งรอตรงเขตบริการห้วยบงก็ได้ค่ะเพราะว่ามีริมลำธารอะไรอย่างเงี้ยอ๋อตรงที่เขาไปวิ่งตัดหมอกกันใช่ไหมคะตรงนั้นโอเคพี่สามารถไปนั่งรอนี้ก่อนแต่พี่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะเขาจะได้ทราบว่ารออยู่แล้วโอเคขอบคุณนะคะค่ะตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะมองลงไปก็จะเห็นไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรแต่เป็นชุมชนน่ะแต่ในเมืองน่าจะอยู่ไกลๆนู่นสวัสดีฮะนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่กำลังจะไปพิชิตน้ำตกตาดหมอกในวันนี้นะคะนี่เห็นวิวด้านหลังเราไหมสวยไหมสดชื่นมากเลยตอนนี้โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเริ่มเทรคกิ้งไปที่น้ำตกตาดหมอกกันแล้วนะคะมีรถปฐมพยาบาลด้วยเมื่อกี้มีกลุ่มนักศึกษาจากมหาสารคามนะคะเป็นเพื่อนร่วมทางเขาเดินล่วงหน้าไปแล้ววันนี้เราไม่เหงาแน่นอนค่ะน้ำตกมี2 ที่นะคะก็คือน้ำตกตาดหมอกแล้วก็น้ำตก2 นางค่ะตอนนี้เข้าหน้าหนาวก็น้ำอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะเมื่อกี้สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่ามีทากไหมพี่เขาบอกไม่มีนะครับที่เราเตรียมมาก็เลยเป็นรองเท้าเช่นนี้ค่ะตรงนี้น่าจะเป็นจุดข้ามลำธารที่แรกนะคะเขาบอกว่าจะต้องข้ามห้วยทั้งหมด19 ห้วยน่าจะเป็นจุดข้ามที่2นะคะแล้วก็ต้องเดินลุยน้ำไปนะแต่น้ำไม่ได้ลึกนะคะเราก็เดินเลาะเส้นทางน้ำนะคะหวังว่าจะมาถูกนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่หายไปไหนก็ไม่รู้น่าจะใช่แหละเห็นร่องรอยเดินก็ต้องค่อนข้างระวังนะคะเพราะว่ามันก็ลื่นอยู่มีตะไคร่
จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ต้องข้ามน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าดูแล้วไม่มีทางไปแล้วเราเจอเส้นทางแล้วป้ายบอกว่าอีก1 กิโลกับ700 เมตรนะคะอันนี้เพิ่งเดินมา300 เมตรยังไม่เหนื่อยค่ะไปกันต่อก็จะมีบันไดให้ขึ้นบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆตอนนี้เราเห็นกลุ่มนักศึกษากลุ่มสุดท้ายอยู่ตรงข้างหน้าเราแล้วนะคะมิดคลาสเป็นใหญ่เลยเอาจริงๆไม่ลึกนะแต่ว่ามันอาจจะลื่นนิดหน่อยก็ต้องระวังเพราะไม่งั้นถ้าก้นจ้ำเบ้าไปก็เปียกเหมือนกันวันนั้นน้องกลุ่มสุดท้ายนะคะก็กำลังข้ามห้วยไปนะคะเขาลืมนับไปเลยเพราะตรงนี้เป็นห้วยที่ลำดับเท่าไหร่ไม่เป็นไรมีกี่ที่ก็ข้ามไปค่ะจุดนี้ต้องข้ามต้นไม้ที่ล้มขวางทางอยู่นะคะมาได้แล้วนี่คือสีหวดป่านะคะเป็นอาหารของสัตว์ป่านะคะแต่คุณกินไม่ได้ใช่ไหมคะไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจไม่เคยกินมันลื่นเลยเพราะฉะนั้นถ้าน้ำอย่างเงี้ยดีกว่าก็ลงไปเลยดีกว่าไปเหยียบหินมันลื่นแก่อายุ80อ่ะจริงดิครับจริงครับ80เขามาครับเดินอย่างนี้ทริปนี้ไม่เหงานะคะ มีเพื่อนร่วมทางเยอะเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีเราน่าจะเดินมาได้เกือบถึงครึ่งทางละดูเส้นทางก็จะล็อกดินน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มีข้ามห้วยบ่อยๆแต่น้ำมันไม่ลึกนะคะเย็นสบายด้วยช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของการเดินน้ำตกเนาะเราเดินมาได้900 เมตรแล้วค่ะจริงๆด้วยใกล้ถึงละมีที่เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะคะเคล็ดลับในการเดินก็คือห้ามเดินเร็วแล้วก็ต้องให้มั่นใจก่อนก้าวนะคะไม่งั้นอาจจะลื่นแล้วก็ล้มได้
เด็กๆหยุดพักกันแล้ว อันนี้เป็นกลุ่มน้องๆจากมมส.นะคะ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มาทัศนศึกษา เส้นทางไปน้ำตกตาดหมอก อีกประมาณ1 กิโลเมตรฮะ ได้เวลาเทรลเรานึกว่าเราแซงน้องๆมาแล้ว ตรงข้างหน้านี่ยังมีกลุ่มผู้นำอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเลาะรำธารกันไปอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ต้นบอนที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็น่าจะเพราะว่าน้ำมันดีอะเนาะ เมื่อกี้งงทางว่าจะไปทางไหนดีเขาบอกว่าเป็นน้ำเลยค่ะตรงนี้เริ่มจะเป็นทางชันแล้วนะคะ กินน้ำเดี๋ยวเก็บน้ำก่อน ลำบากเนาะการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย ถ่ายก็ต้องถ่ายแต่ก็เป็นวิถีที่เราชอบ โอ้ต้นไม้ใหญ่ วันนี้อากาศดีนะคะ มีแดด มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยอบข้าว เพราะปกติถ้าแบบป่าทึบๆเนี่ย มันก็จะอบข้าวแล้วก็ร้อนเนาะเดี๋ยวข้ามห้วยกันอีกละเมื่อกี้ไปผิดร่องน้ำ น้ำค่อนข้างลึกก็เลยต้องเปลี่ยนร่อง เราได้ของแถมฮะไอ้ยังไม่ได้เกาะโชคดีไปไปอันนี้ต้องเดินบนต้นไม้ต้องค่อยๆไปนะคะมีเห็ดด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นเห็ดกระดาษไหมอ่ะ เห็ดกระดาษไม่ได้มีแค่สีน้ำตาลนะ
มันยังมีสีขาวด้วย ศิลปะบนซากต้นไม้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเชื้อรานะ แต่ดูไปก็สวยดี ระหว่างทางก็มีจุดพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวนะ หอยมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เช็คความเรียบร้อย ซ้ายไม่มี ขวาก็คิดว่าไม่มีนะ มีลื่นล้มไปแล้วหนึ่งก้นจำเบ้าเลยเมื่อกี้มีกระดาษสวยมากดูสิใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเต็มทีแล้วค่ะ ไปอีก200เมตรจะเป็นน้ำตกสองนาง แล้วก็ถึงทางแยกเลี้ยวขวาจะเป็นน้ำตกตาดหมอกนะคะเย่เย่หน้าตาของคนมีความสุข โอ้ยทำไมมาลำบากลำบนอย่างนี้ทำไมฉันชอบจังเลยเนี้ยตรงนี้มีป้ายเตือนด้วยนะคะว่าหน้าผาสูงชันระวังอันตราย ไปทางนี้จะเป็นน้ำตกสองนางนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่ไปนะเราจะเลี้ยวขวาไปที่น้ำตกตาดหมอกที่น้องๆกำลังเรียงแถวขึ้นไปอยู่นั้นนะคะ โอ้ชันเอาเรื่องนะเนี่ยทางชันนะคะสองน้ำมันดิบได้พี่เขาช่วยอยู่ผมจับรากไม้ก็ได้นะเอาเลยลูกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจ้าขอบคุณมากจับตรงนี้ก็ได้ยึดตรงนี้ทางที่จะขึ้นตาดหมอก ไม่เราจะ มัน ยังไงนี่ ค่อนข้างชันนะคะ แล้วก็จะมีเชือกให้เราจับเป็นระยะแบบนี้เนาะต้อง เรากินข้าวบ่ายสอง แถวเรียงหนึ่งขึ้น ค่อยๆเลย ตอนนี้เรากำลังต่อแถวขึ้นอยู่นะคะ เราไม่กลัวเรามีน้องๆเป็นเพื่อนเยอะแยะเลย นี่จับตรงนี้เหยียบไม้นี่ ร้อนพร้อมติด นี่เอาก็ดูสิดูรากไม้มันช่วยเราได้ ต้นไม้แห้งได้ดิ มันสีหางมันผุได้ดิ เอาระวังอุ้ยโดนหนามอุ้ยจับโดนหนาม เย้น่าจะขึ้นถึงจุดที่เป็นเนินสูงสุดแล้วนี่น่าจะเป็นยอดนะ เราน่าจะผ่านทางที่ชันมาแล้วตอนนี้ก็เดินเลาะหน้าผาเข้าไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะใกล้ถึงน้ำตกละน่าจะไม่ต้องปีนอะไรอีกแล้วคิดว่าอย่างนั้นนะมีคนตะโกนมาบอกว่าถึงแล้วจริงเปล่า
ตอนนี้การจราจรติดขัดนะฮะน้องๆกำลังตั้งแถวรอ เดินไป แสดงว่าน่าจะเป็นทางชันลงไปทุกคนเราเห็นแล้วเห็นไหมขาวๆนั่นเลยขาวๆนั่นเลยเราใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วไม่เห็นเหรอที่นั่นเหรอ โอ้โหไม่เกิดอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้เป็นช่วงทางลง เพื่อที่จะไปตรงบริเวณตีนน้ำตกนะคะลื่นอยู่นะเนี่ยเป็นดิน มากับเด็กๆนี่เด็กๆแรงดีมากแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ น้ำตกตาดหมอกหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองครับอันนี้จะเอาไปลง ครับขอบคุณครับ จะไปลงอุทยานเหรอครับ อยู่เพชรบูรณ์มา 20 ปี เพิ่งเคยได้มาก็วันนี้ละค่ะ และนี่ก็คือน้ำตกตาดหมอกนะคะ ในต้นเดือนธันวา น้ำอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับกลุ่มนักศึกษาชุมชาตินะคะจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ เพื่อนร่วมทางเป็นร้อยเลยค่ะ นี่หน้าอาจจะมืดไปหน่อยนะ เพราะว่ามันน่าจะแสงยังไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเลาะลำธารตรงนี้ เดินเข้าไปข้างล่าง ตรงน้ำตกเลยนะ อุ้ยมีคนถ่ายรูปตรงไหนอะทุกคนถ่ายอะไรอะ
เดี๋ยวน้องๆก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินปิดท้ายไป ก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะ กับการมาน้ำตกตาดหมอกในวันนี้ค่ะ เดินไม่ไกลนะคะประมาณ2กิโลแล้วก็เนื่องจากว่าไม่ใช่หน้าฝนก็จะเดินค่อนข้างง่ายข้ามห้วยก็จะประมาณสักครึ่งแข้งนะคะ19ห้วยแล้วก็ถ้าเท่าที่เจอมาก็1ตัวท้วนแล้วก็ยังไม่ทันจะดูดนะคะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะของพี่ตัวเองของพี่ ก็เป็นอันว่าทริปน้ำตกตาดหมอกของเราในวันนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะสนุกสนานไม่บาดเจ็บแล้วก็เพื่อนร่วมทางเยอะแยะเลยก็คือน้องๆเหล่านี้นะคะถึงน้ำจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแต่มันก็สวยนะดูสิพูดถึงว่าถ้าสมมติมาหน้าฝนนี่คือน่าจะน้ำเยอะเพราะว่าก็น่าจะสวยงามอลังการมากแต่ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยความยากลำบากกว่านี้นะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือก็ข้ามห้วยเยอะเหมือนกันแต่น้ำมันไม่ได้ลึกแล้วก็จริงๆก็เดินถามส่วนตัวก็คือก็ค่อนข้างง่ายต้องบอกอย่างนี้นะคะก็ระหว่างนี้ถ้าใครหาที่เที่ยวยังไม่ได้นะคะเพชรบูรณ์บ้านเราก็มีน้ำตกตาดหมอกให้มาเดินเล่นกันเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะก็มาติดต่อล่วงหน้าหรือว่า walk in ก็ได้แต่ว่าต้องไม่เกิน10 โมงเช้าเดี๋ยวจะเดินกลับแล้วค่ะน้องๆทยอยออกกันละเดี๋ยวออกไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะเดี๋ยวเดินทางกลับกันค่ะย้อนรอยเดิมข้ามอีก19ห้วยนะคะไหนๆก็มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกสองนางกันต่อนะคะน้ำตกสองนางก็เป็นน้ำตกตาดหมอกที่ไหลลงมานี่แหละค่ะเมื่อกี้เราบอกพี่เจ้าหน้าที่ไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราแวะเข้ามาแต่พี่เขาตามขึ้นมานี่ก็จะเป็นสายมาจากข้างบนตาดหมอกนะคะข้ามสะพานก็ระวังหน่อยนะต้องข้ามไปโน่นใช่ไหมคะพี่เดี๋ยวเราข้ามห้วยนี้ไปแล้วทำไมหนูไปทางนั้นล่ะเนี่ยมีป้ายบอกระวังทางลื่นเราก็ไปหาเลาะ ทางลื่นโอ้ยอันนี้ใช่ไหมคะอ๋ออุ้ย
ใกล้ๆนี่เอง ใกล้มาก อีก50 เมตร อันนี้เป็นตรงตีน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีก50 เมตรนะคะ ทางนี้นะคะ โอเคค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่นี่ก็คือน้ำตกสองนางนะคะ มาถึงแล้วน้ำตกสองนาง เดินขึ้นมาไม่ไกลนะคะ แค่ไม่ถึง200 เมตรเอาจริง แล้วก็ทางชันประมาณสัก50 เมตรได้ ก็ถ้าแวะได้ก็แวะค่ะ ถ้าไม่รีบเนาะไหนๆก็เดินเข้ามาทั้งทีละ โอเค วันนี้มิชชั่นคอมพลีทมาก จากที่คิดว่าจะไปแค่ตัดหมอกก็ได้แถม2 นางมาอีก1ที่ นี่คือโฉมหน้าของผู้พิชิตน้ำตก2 นางและน้ำตกตาดหมอก ตอนนี้เราเดินกลับมาได้ น่าจะประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ยังคงต้องข้ามห้วยกันต่อไป ระหว่างเดินกลับก็
มีนักท่องเที่ยวด้วยกันสวนไปเยอะเลยค่ะ น่าจะเกิน10 คนได้บางทีเขาก็มากันเป็นแบบครอบครัวนะพ่อแม่หรือไม่ก็แบบมากับเพื่อนๆแต่ตอนเนี้ยเที่ยง47ละมันก็จะครึ้มๆหน่อยละถ้ามาตอนเช้านี่น่าจะเวิร์คเพราะว่ามันยังค่อนข้างดูแบบสว่างแต่ตอนนี้พอเข้าไปที่แบบต้นไม้เยอะๆมันมืดเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะผลไม้เหรอแข็งเย้อุ้ยตายแม่มึง จะมาล้มตอนอันสุดท้าย ในที่สุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะเดินตามเด็กๆออกมาภารกิจต่อไปก็ไปหาอาหารทานตรงนี้มีศาลของเจ้าพ่อเจ้าแม่คำแสนนะคะเป็นเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป่าสาธุขอบคุณที่คุ้มครองให้การเดินทางราบรื่นนะคะเช็คจำนวนก่อนนะน้องๆนี่รวมตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวมันมีคนใช้บริการเช็คจำนวนก่อนนะของอันนี้ด้วยน่าจะข้อเท้าแพลงเป็นไรเดี๋ยวก็หายน้องๆที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าไปมุงนะครับ เดี๋ยวมาสำรวจกันว่าได้ของฝากหรือเปล่าเนาะน้องๆคนไหนฝากโทรศัพท์ไว้ก่อนโอเคเท้าขวาไม่มีนะซ้ายก็ไม่มีเอารอดเดี๋ยวครับนับจำนวนเลยครับตอนนี้เด็กๆก็จะกลับไปที่แคมป์แล้วนะคะบ๊ายบาย